제 8강은 이제 여러분들과 함께 나누도록 하겠습니다. เราจะเรียนคาบที่8ครับ 예배할 때 우리는 무엇을 가지고 하나님 앞에 나아갈까라는 제목으로 나누게 될 겁니다. มีหัวข้อในการเรียนช่วงนี้นะครับเมื่อนมัสการเรานำอะไรไปเมื่อนมัสการเรานำอะไรไป 하나님 앞에 무엇을 가지고 나가야 될까? 이 고민에 대해서 우리 깊이 생각해 볼 수 있어야 ผู้ 되는데 รับใช้น่าจะคิดนะครับเมื่อเราร่วมนมัสการหรือนำนมัสการตัวเรานำอะไรไป 이 본문의 말씀은 미가서의 말씀을 통해서 함께 나눠보도록 하겠습니다. เราจะดูมีคานะครับ 미가서 6장 6절에서 8절까지 말씀입니다. มีคาบทที่6นะครับ 6절에서 8절까지입니다. มีคาบทที่6ข้อที่6ถึง8ครับ 찾으셨으면 이 중요한 말씀을 같이 한번 읽어주시면 감사하겠습니다. พี่น้องเปิดทันไหมครับมีคาบทที่6ข้อ6ถึง8อ่านด้วย2-3ครับข้าพเจ้าจะนำอะไรเข้ามาเฝ้าพระเจ้าและกราบไหว้พระเจ้าเบื้องสูงด้วยลูกวัวอายุ1 ขวบหลายตัวหรือพระเจ้าจะทรงพอพระทัยการถวายแกะเป็นพันตัวและทานน้ำมันหลายเรือนสายหรือควรที่ข้าพเจ้าจะถวายบุตรหัวปีชำระการทรยศของข้าพเจ้าหรือคือถวายลูกของข้าพเจ้าชำระบาปแห่งวิญญาณของข้าพเจ้ามนุษย์เอ๋ยพระองค์ทรงสำแดงแก่เจ้าแล้วว่าอะไรดีและพระเจ้าทรงมีพระประสงค์อะไรจากเจ้านอกจากให้กระทำความยุติธรรมและรักสัตย์กรุณาและดำเนินชีวิตด้วยความทงใจไปกับพระเจ้าของเจ้าอาเมน 아멘. 구약 성경에 나와 있는 미가서는 우리가 잘 아는 것처럼 남유다를 위하여서 선지자 활동을 했던 사람입니다. 미가는. มีคาผู้ไปพระวจนะสำหรับยูดาห์ภาคใต้ครับ 여러분 저를 이렇게 좀 보시기 바랍니다. พี่น้องครับดูอาจารย์เชิญครับ 다윗이 왕 위로 올라왔을 때 우리 일반적으로 1050년을 다윗의 왕조의 시작이라고 봅니다. ดาวิดได้เป็นกษัตริย์ในปีก่อนคศ1050ครับ 그리고 시간이 조금 더 지나서 우리는 솔로몬이 그 뒤를 이어서 왕의 자리를 계승한 걸 잘 알고 있습니다. ต่อมาซาโลมอนขึ้นเป็นกษัตริย์แทนพ่อครับ 줄을 한번 이렇게 쭉 그어보세요. 이렇게 줄을 쫙 그어보세요. ขีดเส้น 그리고 1050에 다윗이라고 ก่อ 적고 นคศปี1050เขียนว่าดาวิดนะครับพี่น้องขีดเส้นใช่ไหมครับแล้วก็ก่อนคศปี1050 ดาวิด 그 다음에 다윗의 뒤를 이어서 우리가 잘 알고 있는 것처럼 제가 뭐라 그랬습니까? 지금 솔로몬이라고 이렇게 얘기를 หลังจาก 했었죠. นั้นนะครับมีกษัตริย์ขึ้นใครครับซาโลมอน 그 솔로몬의 뒤를 이어서는 우리가 잘 알고 있는 나라가 나눠지게 되잖아요. 북이스라엘은 หลัง ยโรโบ ส อะ มัยซาโลมอนอิสราเอล 남유다는 แบ่งเป็นสอง 솔로몬의 ภา 아들 ค 르호보암으로 나눠지게 되어지죠. ภาคเหนือภาคใต้ใช่ไหมครับภาคเหนือนั้นเยโรโบอัมภาคใต้เรโฮโบอัมนะครับชื่อกษัตริย์ทั้งสอง 그러니까 여러분 이 시대를 정확하게 이해하는 것은 성경 전체의 맥을 잡는 데 있어 매우 중요합니다. เราดูนะครับช่วงเวลาเกี่ยวกับกษัตริย์แต่ละองค์นั้นเป็นเรื่องสำคัญเพื่อจะเข้าใจประวัติศาสตร์ของอิสราเอล 신구약 성경의 연대의 핵심을 잡는 것은 열왕기상 6장 1절이 기준이에요. หนึ่งพงศ์กษัตริย์บทที่6ข้อที่1
เป็นคีย์เวิร์ดก็ได้นะครับเป็นเรื่องสำคัญในประวัติศาสตร์ของอิสราเอล 그래서 제가 줄을 한번 여러분들에게 쭉 긋고 연도를 간단하게 읽어 드릴게요. แล้วจะนะครับใส่นะครับปีนะครับแล้วก็นะเกี่ยวกับใครพี่น้องขีดเส้นก่อนนะครับ 우린 지금 미가서는 구약 성경입니다. บีคานั้นอยู่ในพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมครับ 그러니까 제일 먼저 인류 최초의 아담은 BC 4114년입니다. ชาชนเบก 14년. อาดัมนะครับก่อนคศปี4114พี่น้องเขียนทันไหมครับอาดัมปีไหนครับก่อนคศ4114ครับ 그 다음에 아브라함은 BC 2166년입니다. 2166แล้วก็โตมาอับราฮัมนั้น2166 그리고 아브라함의 뒤를 이어서 크게 모세가 BC 1527년에 출생합니다. 1527โมเสสนะครับพี่น้องเขียนได้เนาะอาดัมอับราฮัมโมเสส 모세가 1527년이었고 그 다음에 모세의 출애굽이 BC 1446년입니다. ก่อนคศปี1446เกิดอะไรขึ้นครับอพยพนะครับอพยพในปี1446 그리고 1406년에 모세가 죽습니다. ในปี1406ก่อนคศปี1406โมเสสตายครับ 지금 숫자가 줄어들고 있죠? 왜냐하면 BC니까. พี่น้องแขนตัวเลขลดลงไปใช่ไหมครับเพราะว่านะก่อนคศนั้นเป็นอย่างนี้นะครับ 1406년에 모세가 사망하고 나서 여호수아가 등장하는데 여호수아가 BC 1390년에 죽습니다. 죽어요? 네. ก่อนคศปี1390โยชูอาตายโมเสสตายปีไหน1406โยชูอานั้น1390 그 여호수아 끝이 나고 죽고 나서 이스라엘 백성들은 가나안 땅의 땅을 분배받고 나서 사사들이 통치하는 사사 시대가 시작됩니다. แล้วก็จะเข้าในสมัยผู้วินิจฉัยต่อครับ 1375년에 사사 시대가 시작됩니다. 1375นะครับสมัยของผู้วินิจฉัยเริ่มต้น 그리고 아까 말씀드렸던 1050년 แล้วถึง1050 아까 다윗이라고 얘기했죠? ดาวิด 하지만 사실은 먼저 사울이 등극한 게 1050이면서 ซาอูลขึ้นเป็นกษัตริย์ในปีนั้นครับ 1050. 근데 다윗도 1050으로 적는 이유는 사울이 왕으로 즉위한 지 얼마 되지 않아서 그의 왕위 즉위가 박탈되기 때문입니다. ดาวิดก็ขึ้นเป็นกษัตริย์เพราะว่าซาอูลนะถูกนะครับยึดไปนะ 그러니까 공식적으로 그러면 다윗이 왕위로 등장한 건 1010년이에요. 1010년 BC จริงๆแล้วนะครับก่อนคศ1010ดาวิดขึ้นเป็นกษัตริย์เป็นทางการครับ 지금 1050이 사울의 왕의 등극임에서 동시에 다윗을 언급한 이유는 사울이 왕이 된 지 얼마 안 돼서 이미 하나님으로부터 그 왕위가 박탈되기 때문에 그래요. ในปีเดียวคือก่อนคศปี1050ซาอูลขึ้นเป็นกษัตริย์อีกไม่นานในปีเดียวกษัตริย์ดาวิดก็เป็นนะกษัตริย์เหมือนกันเพราะว่าซาอูลไม่เชื่อฟังพระเจ้าเป็นอะไรครับทิ้งซาอูล 그 실제로 보면 ดาวิดเป็นกษัตริย์ 하나님께서 아직 사울이 왕으로 있는데 이새의 집에 가서 다윗에게 기름을 붓잖아요. พี่น้องฟังเข้าใจได้หรือเปล่าไม่สับสนใช่ไหมครับแต่แม้ว่าพระเจ้านะให้ดาวิดเป็นกษัตริย์แต่เวลานั้นนะครับกษัตริย์ซาอูลกำลังปกครองใช่ไหมแล้วก็ซามูเอลไปเจิมดาวิดให้เป็นกษัตริย์นะครับยังไม่เป็นทางการ 그 후에 공식적으로는 1010년에 다윗이 왕이 돼요. ดาวิดได้เป็นกษัตริย์เป็นทางการนั้นก่อนคศปี1010 그리고 나서 다윗의 뒤를 이어서 솔로몬이 970년 BC 970년에 왕이 됩니다.
หลังจากนั้นนะครับก่อนคศปี 970 ซาโลมอนเป็นกษัตริย์ครับ 그리고 얼마 지나지 않아서 아는 것처럼 4년 뒤에 966년에 솔로몬이 성전 건축을 기공을 시작하죠. แล้วก็ก่อนคศปี 966 ซาโลมอนเริ่มสร้างพระวิหารครับ 여러분 열왕기상 6장 1절을 피십시오. พี่น้องครับเปิดเดิมพงกษัตริย์บทที่ 6 ข้อที่ 1 ครับเดิมพงกษัตริย์บทที่ 6 ข้อที่ 1 신구약 성경의 연도를 정리하려면 이 말씀 열왕기상 6장 1절을 이해하고 여기서부터 시작되어야 됩니다. เราอยากจะเข้าใจถึงประวัติศาสตร์ของอิสราเอลเรานะครับจงดูนะครับบทที่ 6 ข้อที่ 1นี่เป็นจุดเริ่มต้น 6장 1절을 가능하면 성경에다 줄을 치시고 별도 치세요. พี่น้องครับเราจะขีดเส้นนะครับใต้ข้อนี้แล้วก็นะครับทำนะ 하이라이트 ทวนดาวด้วยนะครับ 같이 한번 ใส่ 읽어보겠습니다. เครื่องหมายนะครับ 자세히 읽어보셔야 돼요. เราจะอ่านดีๆนะครับเชิญครับอยู่มาในปีที่ 480 หลังจากที่ชนอิสราเอลออกมาจากแผ่นดินอียิปต์ในปีที่ 4 ในเดือน 10 ซึ่งเป็นเดือนที่ 2 พระองค์ทรงเริ่มสร้างพระวิเวกของพระเจ้า 여기 6장에 나와 있는 이스라엘 자손이 애굽 땅에서 나온 지 480년이 된 그 해, 그리고 솔로몬이 이스라엘의 왕이 된 지 4년이 된 해, 그리고 솔로몬이 성전 건축하기를 시작하기로 한 해, 이 세 가지 내용의 해가 몇 년도냐? 바로 966년입니다. BC 966년. ครับเราอ่านบทที่ 6 ข้อที่ 1 ที่เป็นนะครับก่อนคศปี 966 นะครับ 966년 너무 중요해요. BC 966년 너무 중요해요. พี่น้องอย่าลืมนะครับปีนี้ก่อนคศปี 966 เป็นปีสำคัญในประวัติศาสตร์ของอิสราเอลเพื่อจะเข้าใจถึงประวัติศาสตร์ของอิสราเอลครับ 여기 안에는 세 가지가 중요한 사건이 겹치는 해입니다. ในปีนั้นนะครับเราเห็นเหตุการณ์ที่เกี่ยวข้องกับปีนั้นนะฮะมี3เหตุการณ์ 그 첫 번째가 이스라엘이 출애굽한 지 480년이 지났대. หลังจากที่ชนอิสราเอลออกมาจากแผ่นดินอียิปต์นานเท่าไหร่ครับ 480 ใช่ไหมครับ 두 번째는 솔로몬이 왕이 된 지 4년 됐대. แล้วก็เป็นปีที่ 4 ที่ซาโลมอนได้เป็นกษัตริย์ครับ 그 다음에 여호와를 위하여 성전을 건축하기로 시작했대. แล้วก็เป็นปีที่เริ่มสร้างพระวิหารหรือพระนิเวศของพระเจ้าครับ 그게 몇 년이냐면 BC ปี 966년이에요. ไหนครับก่อนคศ 966 ครับ 그럼 보세요. 966년 여기를 기준으로 아까 첫 번째 이스라엘 백성들이 출애굽한 지 480년 됐다고 그랬잖아요. 그러면 거꾸로 480년을 돌아가 보세요. เราย้อนกลับไป 480 นั้นเป็นปีไหนครับ ปีที่อิสราเอลอพยพจากอียิปต์นั้นปีไหนครับ 1446 뚝똥나갑 뚝똥카바짱 เก่งมากเลย เก่งมากเลยครับ 446ใช่ไหมครับ เชิญกินนะเยลลี่มะม่วง ทุกคนเข้าใจไหมครับ เข้าใจใช่ไหมครับ เข้าใจใช่ไหมครับไม่ยากใช่ไหมครับ เอา 966 บวก 480 ใช่ไหมครับ เราโยนกลับไปอีกใช่ไหมดึง 446 뚝똥ใช่ไหมครับ แล้วก็ที่2เขาบอกว่ากษัตริย์โซโลมอนนะครับผมก็ 왕이 된 지 4년이 됐다고 그랬잖아요. เป็นปีที่ 4 ใช่ไหมครับซาโลมอนได้เป็นกษัตริย์นะเป็นปีที่ 966에서 4년 됐다고 뒤로 돌아가면 얼마가 나오냐면 970년이 바로 솔로몬이 왕이 된 해죠. 4 966 บวก 4 นั้นเป็นเท่าไหร่ 970 ใช่ไหมครับ 970นะครับ970 69 68 ใช่ไหมครับอาจารย์แล้วก็67แล้วก็66 BT 4ถูกต้องไหมครับ พี่น้องเข้าใจใช่ไหมครับดึง446อพยพ
970ซาโลมอนได้เป็นกษัตริย์ครับ 그 이때에 성전이 건축된 겁니다. ในปีนั้นซาโลมอนเริ่มก่อสร้างครับ 이해가 되시죠? พี่น้องฟังเข้าใจพยักหน้าหน่อยครับ เข้าใจหรือไม่เข้าใจครับ เข้าใจใช่ไหมครับ? 가봄. 그 이렇게 966년 성전 건축 이후에 안타깝게도 솔로몬이 죽고 그 뒤에 아들 르호보암이 남유다를 북이스라엘이 여로보암이 통치하게 되는데 그게 931년입니다. แล้ว BC ต่อไปนะค 931. รับโตมาก่อนคศ931เป็นอย่างไรครับเรโฮโบอัมนะครับปกครองที่ไหนครับภาคใต้คือยูดาห์เยโรโบอัมปกครองภาคเหนือคืออิสราเอลในปีไหนครับก่อนคศ931 931년도 매우 중요해요. ปีนะครับก็สำคัญนะครับปีนี้สำคัญด้วยครับ 이걸 알아야 성경을 읽다 보면은 열왕기상 그러다가 열왕기하 이렇게 읽다 갑자기 남유다의 누구 왕이 그 다음에 북이스라엘의 어느 왕이 이렇게 나라가 나눠진 상태로 성경이 막 계속 반복되기 때문에 เมื่อเราอ่านครับเรื่องสองของกษัตริย์ใช่ไหมครับเรานะดูประวัตินี้แล้วจะนะครับเจอคำว่าภาคเหนืออิสราเอลภาคใต้ยูดาห์แล้วก็กษัตริย์ของที่เท่าไรอย่างนี้พี่น้องนะไม่สับสนถ้าเราจับนะเข้าใจเส้นนี้ 이렇게 931년 나라가 쫙 나눠진 다음에 먼저 북이스라엘의 멸망이 언제냐면 722년에 아수리에서 멸망당해요. ในปี 931 ก่อนโกศลใช่ไหมครับ 931นะอิสราเอลนะแบ่งเป็น2ประเทศแล้วก็ถึงก่อนโกศลปี 722 ภาคเหนือคืออิสราเอลถูกอัสซีเรียทำลาย 그다음 남유다는 931년도에 나눠진 다음에 르호보암으로부터 왕조가 쭉 시작되다가 언제? 총 3번의 바벨론의 침공을 받습니다. แล้วก็ทางใต้คือยูดาห์นั้นเป็นอะไรครับเริ่มจากกษัตริย์เรโฮโบอัมใช่ไหมครับแล้วก็นะอีกไม่นานครับถูกบาบิโลนโจมตีถึง3 ครั้ง 그 1번 첫 번째 바벨론의 침공이 605년이었어요. BC 605년에. ก่อนคศปี 605 เป็นการโจมตีของบาบิโลนต่อยูดาห์เป็นครั้งแรกครับ 605 그때가 누구 왕이었냐면은 ชื่อกษัตริย์นั้น 605제 남유다 18대 왕이었습니다. 18대 องค์ 왕. ที่18ของยูดาห์ครับ 여호야김이었어요. เยโฮยาคิม 그리고 두 번째 바벨론 침공이 ครั้งที่สอง BC 597년도에 있었습니다. 597นี่เป็นครั้งที่สองซึ่งบาบิโลนโจมตียูดาห์ครับ 제19대 남유다 왕조 องค์ที่19ของยูดาห์ 누구예요? 여호야김입니다. 앞에가 킴, 김, 여호와의 뒤에가 김. 킴이지. 예.อย่าสับสนนะครับองค์ที่18เยโฮยาคิมนะคิมองค์ที่19นั้นเยโฮยาคิมเข้าใจไหมครับคนละองค์นะคิมอีกคิมเยโฮยาคิม 누구십니까? 그리고 얼마 지나서 586년도에 제3차 바벨론 침공 때 남유다가 멸망당합니다. ก่อนคศปี586นี่คือการโจมตีครั้งที่3ของบาบิโลนต่อยูดาห์แล้วล่มสลายไป 이때 누구 영이었습니까? 시드기야 왕이 두 눈이 뽑힌 채 바벨론에 붙잡혀가게 되죠. กษัตริย์ชื่ออะไรครับเซเดเคียใช่ไหมครับบาบิโลนควักดวงตาของเขาแล้วก็จับตัวไปเป็นเฉลย 저를 보시기 바랍니다. พี่น้องครับดูอาจารย์เชิญ 저를 ครับ 보세요. 4114년에 아담이었고요. 4114อาดัมครับ 저를 계속 보세요. ดูนี่นะครับดูอาจารย์เชิญ 2166년이 아브라함이었고요. 2116อับราฮัม2166โทษทีนะครับ 2166년에 아브라함이었고요. เย่
예. 2166 1527년이죠, 우리 1527 โมเสส 모세죠. 그 다음에 1446년이 1446 뭐예요? อะไรครับ 출애굽. อพยพครับ 1406년에 모세가 사망하죠. 1406โมเสสตาย 그 다음에 1392 여호수아. 1390โยชูวาตาย 그 다음에 1370년 뭐였습니까? 75년, 1375년이 사사통치. 1375นะผู้วินิจฉัยเรื่องปกครอง 1050년이 사울의 왕이 등극 그리고 다윗도 같이 등극하죠. ปี 등장하죠. 1050 นั้นมีสองเหตุการณ์ใช่ไหมครับซาอูลได้เป็นกษัตริย์เป็นทางการ แล้วก็พระเจ้านะครับแต่งตั้งดาวิดให้เป็นกษัตริย์ 그리고 1010년이 다윗입니다. แล้วก็ปี 1010 ดาวิดขึ้นเป็นกษัตริย์เป็นทางการ 그리고 잘 아는 것처럼 972 솔로몬. 970ซาโลมอนขึ้นเป็นกษัตริย์ 매우 중요한 966년이 솔로몬의 성전 건축. แล้วก็กรโคโสปี 966 สร้างพระวิหารพระนิเวศของพระเจ้า 그리고 931년이 나라가 나눠지게 되죠. แล้วก็ 931 อิสราเอลแบ่งเป็นสองประเทศ 위에가 북이스라엘이었고 ข้างบนนะครับเหนืออิสราเอลครับ 722년에 아수르에서 멸망당해요. 722 นั้นถูกอัสซีเรียทำลาย 이 북이스라엘이 예언했던 선지자가 누구냐면은 아모스하고 호세아 선지자예요. อาโมสโฮเชยาเป็นผู้เผยพระวจนะเกี่ยวกับภาคเหนือ 여러분 잘 아는 것처럼 아모스는 북이스라엘 가장 전성기 때 예언했던 사람입니다. อาโมสเป็นผู้เผยพระวจนะเกี่ยวกับยุคทองของอิสราเอล 여로보암 2세 왕이 통치할 때 ในเวลานั้นกษัตริย์ชื่ออะไรครับเยโรโบอัมที่สอง 그리고 여기 나와 있는 호세아는 뭐예요? โฮเชยา 북이스라엘의 멸망기 때 예언했던 선지자예요. เป็นผู้เผยพระวจนะเกี่ยวช่วงเวลาที่อิสราเอลกำลังจะล่มสลาย 아래 남유다 보세요. ถูภาคใต้นะครับยูดาห์ 931년에 나라가 둘로 나눠졌다 그랬죠? 931 อิสราเอลแบ่งเป็นสองประเทศ 거기에서 남유다는 솔로몬의 아들 르호보암이 첫 번째 왕이었어요. กษัตริย์องค์แรกของยูดาห์นั้นชื่ออะไรเรโหโบอัม 왕이 20왕이 지나가요. 다윗부터. มีกษัตริย์นะฮะ20 องค์ครับ 그 가운데 바벨론의 침공이 있었어요. 1차 침공이 แล้วก็ 605년. บาบิลอนโจมตี1 ครั้ง 2 ครั้ง 3 ครั้งครับ 그 능캉이 ค 605년이었습니다. รั้งที่ 605 누가? 바로 18대 왕인 องค์ 여호야김이 ที่ 18 ชื่ออะไร 왕으로 있을 때. เยโฮยาคิม 그 다음에 ครั้งที่ 2 597년도에 BC 597년도에 597 바벨론이 2차 침공이 있었어요. โจมตีเป็นครั้งที่ 2 ครับ 여호야긴이었습니다. 19대 왕. องค์ที่ 19 ชื่อเยโฮยาคิม 그러니까 1차 때는 누가 붙잡혀가고 2차 때 누가 붙잡혀가는지 아세요? โจมตีครั้งที่ 1 ใครถูกจับไปเป็นเฉลยครับ 1차와 2차 때 에스겔하고요 다니엘이 포로로 붙잡혀갑니다. อิลชัยชัดเจน 네. ครั้งที่ 1 ครั้งที่ 2 เอเสเคียนดาเนียลถูกจับไป 그리고 마지막 3차 586년도 바벨론의 ครั้ง 침공 ที่ 때 3 ปี 586 남유다의 몇 번째 왕이요? องค์ที่เท่าไหร่ครับ 제 20대 왕조인 องค์ที่ 20 시드기야 왕이 두 눈이 뽑힌 채 쇠사슬을 묶여서 เซเด 바벨론에 เคีย 붙잡혀갑니다. ใช่ไหมครับเซเดเคียถูกจับไป 이때 남유다에서 예언했던 선지자가 누군지 아세요? พี่น้องรู้หรือเปล่าครับพวกผู้เผยพระวจนะเกี่ยวกับยูดาห์ภาคใต้ครับ 예레미야가 เย 예언했고요. เรมี 이사야가 อิ 예언했었어요. สยาห์ 소선지서 중에는요. แล้วก็ในผู้เผยพระวจนะน้อยมีใครบ้าง 요엘 선지자요. โยเอล 미가 มี 선지자. คา 또 누구요? 하박국 ฮาบัก 선지자. คุก 스바냐 เซ 선지자. ฟัญญา 이런 선지자가 남쪽 유다의 선지자였어요. คนเหล่านี้เป็นผู้เผยพระวจนะสำหรับยูดาห์ภาคใต้ 예레미야는 남유다의 멸망기 예언했던 เย 선지자예요. เรมีนะครับเผยพระวจนะช่วงเวลาสุดท้ายของยูดาห์ 이사야 선지자하고 오늘 지금 우리가 읽은 미가 선지자는 언제 예언한 사람이냐면 남유다의 중간기에 예언했던 อิ 선지자예요. สยาห์มีคานั้นเ
เผยพระวจนะช่วงกลางของยูดาห์ 남유다 누구 왕인지 아세요? รู้จักกษัตริย์องค์ที่เท่าไหร่ครับ 네? 여러분 누군지 아세요? 이사야 선지자 말씀이 시작할 때 어떻게 시작해요? 우시아 왕이 죽던 해라고 시작했죠. 기억나세요? จำใช่ไหมครับชื่อกษัตริย์ว่าอุสยาใช่ไหมเมื่อกษัตริย์อุสยาสิ้นพระชนม์อิสยาห์เข้าที่ไหนครับพระวิหารของพระเจ้าใช่ไหมแล้วได้ยินเสียง 남유다의 10대 왕이 우시아 อุ 왕이었어요. สยาห์เป็นองค์ที่10ของยูดาห์ครับ 52년을 통치했다고요. ปกครองนาน52 ปี 이때 선지자 이사야가 사역을 시작한 거예요. อิสยาห์นะเริ่มรับใช้ในช่วงเวลานั้น 11대 왕이 누군지 아십니까? 우시아 다음에 요담이에요. โยธัมครับเป็นองค์ที่11 그 다음에 요담 뒤를 이은 12대 왕이 아하스 왕이에요. แล้วก็องค์ที่12อาฮัส 그리고 13대 왕이 그 유명한 우리가 잘 알고 있는 히스기야 왕입니다. เฮเซคียา 23년간 통치했죠. 29년간 통치했죠. 29 ปีนะปกครอง 그 이사야는 이 네 명의 선지자가 왕으로 통치할 때 하나님의 말씀을 전했던 선지자였습니다. อิสยาห์เป็นผู้เผยพระวจนะในรัชสมัยของใครครับอุสยาห์โยธัมอาฮัสและเฮเซคียานะสี่องค์ 근데 이 이사야가 지금 이 네 명의 왕이 통치할 때 이사야가 선지자로 있을 때 같은 시대에 있었던 사람이 누구냐면 미가예요. มีคานะรับใช้ในช่วงนะเวลานะครับตรงกันกับช่วงเวลาที่อิสยาห์รับใช้นะครับเป็นนะสมัยเดียวกัน 여러분 이사야 시대에는 어떤 어려움이 있었는지 아십니까? ในสมัยอิสยาห์มีความยากลำบากอะไรครับ 이스라엘 백성들이 하나님 앞에 가장 큰 문제가 뭐냐면 제사는 있는데 제사가 없는 게 아니에요. 하나님께 드리는 제사가 있는데 그들이 마음을 다해 하나님 앞에 예배하지 않는 시기였습니다. ในสมัยอิสยาห์นะครับมีคนยูดาห์มีการถวายเครื่องบูชาแด่พระเจ้ามีการนมัสการแต่จิตใจของเขาไม่ได้อยู่ที่นั่นเข้าใจไหมครับเป็นเหมือนพิธีกรรมทางศาสนา 여러분 잘 이해해야 돼요. 되게 중요합니다. 예배가 없었던 게 아니라 ไม่ใช่ 예배가 ว่าไม่มีการ 있었어요. นมัสการนะมีการนมัสการครับ 근데 하나님이 그 예배를 안 받았다고요. แต่พระคัมภีร์บอกว่าพระเจ้ารับไหมไม่รับการนมัสการใน 왜 그러냐면 말로는 내가 하나님을 예배합니다. 하나님을 찬양합니다라고 말하는데 그들의 삶은 말과 완전히 달랐기 มี 때문에 คำพูดของคนอยู่แล้วว่าไงเรานะยำเกรงพระเจ้ารักพระเจ้าชีวิตของเขานั้นเป็นอะไรอยู่ห่างจากพระเจ้านี่เป็นปัญหา 여러분 우리가 주목해야 되는 것이 뭐냐면 이 이사야하고 미가서에서 우리에게 가르쳐주는 가장 중요한 성경의 진리가 뭐냐면은 말과 삶이 다르면 하나님이 절대 받지 않는다라는 พระ 거예요. ธรรมอิสยาห์หรือพระธรรมมีคาสอนเรื่องอะไรกับเราครับ เราดำเนินชีวิตไม่สอดคล้องกับพระวจนะของพระเจ้าไม่ว่าเรานมัสการแต่พระเจ้าไม่รับการนมัสการของเขา 그래서 이사야를 처음 시작하다 보면 이사야서가 처음이 뭐냐면 하나님의 심판에 대한 거예요. เราเห็นนะข้างตอนต้นของพระธรรมอิสยาห์นั้นเราเห็นการพิพากษาของพระเจ้าก่อน 실제로 이사야서 1장 1절에 31절을 보면 회개하는 회개를 촉구해요. เมื่ 시작부터. อเราอ่านนะครับบทที่1นะข้อที่1เป็นต้นไปของพระธรรมอิสยาห์นะอิสยาห์นะฮะเรียกร้องเรื่องอะไรครับให้กำลังใจใหม่ 그리고 하나님이 징벌이 있을 거라고 얘기해요. แล้วก็มีการพิพากษาของพระเจ้า 이런 상황 가운데서 미가가 동시대의 사람이었습니다. อิสยาห์ก็ดีมีคาก็ดีรับใช้ในสมัยเดียวกัน 오늘 읽은 미가서 다시 한번 펴보세요. เรา 거기에서 จะเปิดมีคานะ 여러분이 미가서에서 어떤 메시지를 우리에게 주고 있는지 찾아야 됩니다. เราจะดูนะครับมีคาอีกครั้งนะบทที่6 내가 무엇을 가지고 여호와 앞에 나가고 높으신 하나님께 경배할까? 이 고민으로 시작을 해요. 내가 뭘 가지고 하나님 앞에 예배할까? 이렇게 얘기를 합니다. เราอ่าน3ข้อคือข้อ6ถึง8เขาคิดไปคิดมาเรื่องอะไรครับข้าพเจ้าจะนำอะไรไปเข้าเฝ้าพระเจ้า 그러면서 선지자가 이렇게 얘기를 하죠. 아, 내가 하나님 앞에 번제로 드릴 1년 된 송아지를 가지고 하나님 앞에 갈까? 이렇게 얘기합니다. นำวัว
นะครับแล้วไปหาพระเจ้าดีไหมเขาละคิดอย่างนั้นใช่ไหมครับ 하나님이 1년 된 이 송아지를 가져가면 기뻐하지 않을까? 이런 생각을 한다고요. เขาคิดในใจว่าไงข้าพเจ้านำวัวอายุขวบ1 ขวบถวายพระเจ้าพระองค์พอพระทัยไหม 아, 그거 아니면 천천의 순양이나 만만의 강물 같은 기름을 하나님 앞에 드릴까? หรือนะพระเจ้าพอพระทัยนะการถวายเก็บเป็นพันตัวหรือไขมันอย่างนั้น 아니면 내가 허물이 많고 죄가 많으니까 내 마다들을 하나님 앞에 아니면 내 영혼의 죄를 해결하기 위해서 내 몸에 열매를 드릴까? 이렇게 หรื 고민해요. อนำลูกหัวปีถวายพระเจ้าพอพระทัยหรือเปล่าหรือจะถวายผลแห่งชีวิตของข้าพเจ้าไป 사람들이 다 이렇게 지금 예배하고 있어요. ในช่วงเวลานั้นครับคนยูดาห์คนอิสราเอลส่วนใหญ่นั้นถวายนะครับเรื่อย 근데 문제는 하나님이 아니라는 거예요. ๆเขาเราบอกว่าเรานมัสการอยู่แต่พระเจ้าไม่รับรองใช่ไหมครับไม่พอพระทัย 하나님 원하시는 게 뭐냐는 거예요. พระเจ้านะปรารถนาเรื่องอะไรครับ 그럼 미가서 6장 8절 말씀을 한번 같이 다시 읽어볼게요. เราจะอ่านข้อ8อีกครั้งมีคาบทที่6ข้อ8เชิญครับมนุษย์เอ๋ยพระองค์ทรงสำแดงแก่เจ้าแล้วว่าอะไรดีและพระเจ้าทรงมีพระประสงค์อะไรจากเจ้านอกจากให้กระทำความยุติธรรมและรักสัตย์กรุณาและดำเนินชีวิตด้วยความทรงใจไปกับพระเจ้าของเจ้าอาเมน 아, 하나님이 원하시는 것이 헌금일까? พระเจ้าต้องการเงินถวายหรือ 하나님 원하시는 것이 봉사일까? พระเจ้าต้องการการปรนนิบัติหรือ 아니면 하나님이 내가 내 삶에 어떤 거를 드리는 걸 원하실까? พระเจ้าปรารถนาให้เรานำสิ่งนี้สิ่งนั้นจากชีวิตของเราถวายหรือเปล่า 이 성경에서 오늘 첫 번째 뭐라고 나와요? 하나님 원하시는 게 뭐라고 나와요? สิ่งที่พระเจ้าต้องการจากเรานั้นคืออะไรครับ 첫 번째가 오직 정의를 행하며 옵니다. ความยุติธรรมครับทำความยุติธรรม 법의 기준이 무너져 버렸어요. ไม่มียุติธรรมใช่ไหมครับนี่เป็นปัญหาในชีวิตของคนยูดาห์ 이렇게 저렇게 기준이 없는 시대가 ไม่ 돼버렸어요. มีนะครับมาตรฐานแต่ละคนใช่ไหมครับทำตามที่ตัวเองชอบ 기분 좋으면 하나님 잘 섬기고 기분 아, 나쁘면 예, 하나님 섬기지 저기다. 않고 อารมณ์เสียไม่ปรนนิบัติ 사회 정의가 사라졌어요. ไม่เห็นความยุติธรรมทางสังคมด้วย 공정이 사라졌어요. 약자를 보호하는 것이 사라지고 ไม่นะครับไม่ดูแลไม่เอ็นดูนะคนที่มีกำลังน้อยหรือผู้อ่อนแอนั้นนะครับไม่ได้รับการดูแล 이런 문제가 왜 생기는 걸까요? เกิดปัญหาเหล่านี้ทำไมครับ 오직 정의를 행하고 이 뜻이 뭘까요? ทำความยุติธรรมหมายถึงว่าไงครับ 그들 마음에 하나님의 말씀이 사라진 거예요. หมายถึงว่าในจิตใจของคนยูดาห์ไม่มีพระวจนะพระเจ้าก็เลยไม่ทำความยุติธรรมไม่มีพระวจนะของพระเจ้านี่เป็นสาเหตุ 듣는데 듣는 것 같지 않아요. ฟังแล้วฟังเล่าไม่ให้พระวจนะพระเจ้าอยู่ในจิตใจของเขา 예배 드리는데 형식은 있는데 진짜 하나님 향한 마음이 없는 거예요. นมัสการแด่พระเจ้าแต่เขาไม่พบพระเจ้าครับ 이 자리에 앉아 있는데 ตัวเขาเข้ามาในห้องนมัสการ 세상 생각하고 있죠. เขาคิดสิ่งที่อยู่ในโลก 주일날 앉아가지고 있는데 몸은 예배실에 와 있는데 ร่างกายของเขาอยู่ในห้องนมัสการ 생각은 저 사업하는 데가 ความ 있어요. คิดอยู่ที่ไหนครับอยู่ที่ทำนา 그러니까 삶과 결국 하나님 원하신 것은 전혀 다른 그러한 삶이 이어지고 ชี 있는 วิ 거예요. ตไม่ได้อยู่ในพระวจนะของพระเจ้าแม้ว่าเขาร่วมนมัสการแต่พระเจ้านั้นไม่รับการนมัสการของเขา 그 정의가 사라진 게 오직 정의를 행하라는 건 그 안에 기준되어지는 하나님의 말씀이 사라졌기 때문에 그래요. ทำความยุติธรรมที่ในนะครับข้อที่8นั้นว่าไงครับให้เขามีพระวจนะแล้วก็ให้เขานะเอาพระวจนะเป็นมาตรฐาน 그
두 번째 봤더니 본문에 봤더니 뭐로 나와 있어요? คำที่สองครับ 여호와께서 원하시는 건 정의를 행하는 것 다음에 뭐냐면 인자를 사랑하래요. รักสัตย์กรุณา รักความเมตตาก็ได้ครับ 인자가 무슨 말입니까? 인자가. คำว่าเมตตา สัตย์กรุณา 인자라는 말이 히브리어로 헤세드란 뜻이에요. คำฮิบรูนะครับเฮเซด 사랑이라고 할 수도 있고요. เราใช้คำเมืองว่า 긍휼이라고 ความ 할수 รักก็ 있고요. ได้ ความเมตตาก็ได้ ความรักความเมตตา 온유함이라고도 할 수 있어요. หรือความอ่อนน้อมนะครับสุภาพอ่อนน้อมก็ได้ 자, 여러분 중에 여기 솔직히 한번 손 들어 보세요. 솔직히 อา 한번 จาร 손 ย์ 들어. เชิญถามของพี่น้องนะครับยกมือนะครับด้วยความ 전부 다 들어야 돼요. นะครับ 해당되는 사람은 전부 다 들어야 돼요. คนที่เกี่ยวข้องขอยกมือหน่อยนะ 둘 중에 하나는 무조건 손 들어야 돼요. เราเลือกนะครับหนึ่งในสอง 첫 번째, 자기 나는 좀 짜이론한 사람이 손 들어 보세요. ใจร้อน 짜이론. ใจร้อนตัวเองเป็นคนใจร้อนยกมือหน่อยครับ 아짠 쌤값. 1, 2, 자, 영문어요. 영문 기콘. 1, 2, 3, 4, ในสาม 5, 네, 가보. 오케이. 가보. 오케이, 가보. 자, 짜이엔하다. ฉันใจเย็น 짜이엔. ผมใจเย็น 어, 오케이. 1, 2, 3, 4, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. 오케이. 가보. 수타이 이건 1, 12번 가보. 자, 근데 왜 여기는 짜이엔 하다 그러니까는 남편이 왜 메이츠 하시죠? 왜 안 믿죠? อ๋อส่วนภรรยาบอกว่าฉันใจเย็นแต่สามีไม่เห็นด้วยทำไม 여러분, 온유한 게 뭐예요? ถามพี่น้องครับอะไรเป็นนะครับอ่อนสุภาพคืออะไรครับ 온수팝 칼로리가 부드러운 건가요? นิ่มๆเหรอนิ่มนวลนี่คืออ่อนสุภาพหรือเปล่าวะ 아찬 수팝, 그거 수팝, 아찬 수팝 씬. 그러면 목사님, 아찬 수팝 씬 온유하신가요? สุ 여러분 ภาพ 생각하시기에. อ่อนน้อมอ่อนสุภาพหรือเปล่าไม่เกี่ยวมีคนตั้งชื่อนะว่าเป็นสุภาพลำบากใจ 짜이론나요. 여러분, 온유하면 부드럽다고 말해요. มีคนส่วนใหญ่นะเข้าใจถึงอ่อนสุภาพว่าไงครับ เราดูลักษณะนะครับนิสัยของเขาใช่ไหมอ่อนน้อมอย่างนี้ 말도 부드럽게 하고 แล้วก็พูดหวาน 따뜻해 보이고 แล้วก็นะครับเอ็นดูนะให้ 화내지 않고 รู้สึกนะอุ่นใจแล้วก็ไม่แสดงความโกรธเร็ว 이게 온유인가요? ๆนี่คืออ่อนสุภาพเหรอครับ 틀렸어요. 이건 온유가 아니에요. ไม่ใช่ 성경에서 말하는 온유는 이게 아니에요. มีคำว่าอ่อนสุภาพที่ปรากฏในพระคัมภีร์นั้นมีความหมายอื่น 온유라는 단어는 야생말에서부터 나왔어요. คำว่าอ่อนสุภาพเนี่ยมาจากนะหมาป่าเข้าใจไหมครับหมาป่าเชื่องยากนะหมาป่า 온유라는 이 단어가 야생말에서부터 나왔다니까요. ขอพูดอีกครั้งนะครับคำว่าอ่อนสุภาพนั้นมาจากคำว่านะหมาป่าครับ 말 아시죠? 말. พี่เรารู้จักหมาใช่ไหมครับโทษทีหมาป่าครับไม่ใช่หมาป่านะหมาขี่ม้า 기마. ง่วงเลยม้าครับม้า 이거 하잖아요. ไม่ใช่ม้านะเพราะว่า 집에 있는 집에서 기르는 말은 그렇지 않죠. 이렇게 말하죠. ม้าอยู่ที่บ้านนั้นนะครับเป็นอย่างนี้นะ ไม่ดุร้าย 그러니까 뭐 ไม่ดุร้าย 때 산이나 들에서 사람의 손을 타지 않는 그런 말들은 어때요? 막 그러잖아요. 막. ม้าป่านะเป็นอย่างนั้นนะครับไม่เหมือนเลยนะ 그러면 야생에서 이렇게 자라는 길들여지지 않는 험한 이런 말을 이런 말들을 집에 데리고 와서 어떻게 길들이는지 아세요? มีคนหนึ่งไปจับม้าป่าตัวหนึ่งมาถึงบ้านแล้วจะเชื่องมัน
ให้นะครับเชื่อฟังได้อย่างไรครับ 딜러. มีวิธีการ 첫 번째 어떻게 하냐면 ขั้นตอนแรก 집에 데리고 와서 จูงนะตัวนั้นมาถึงบ้าน 기둥을 하나 세웁니다. แล้วก็ปักเสา 그리고 목에다 줄을 묶어요. แล้วก็ผูกนะครับที่คอผูก 그 줄은 2m밖에 안 돼요. 기둥에다 묶습니다. มีระยะนะครับแค่นะ2 เมตรนะแล้วก็นะครับผูกที่เสา 그리고 눈을 가립니다. แล้วก็ปิดตา 눈을 계속 가려요. ปิดนะครับตลอด 그러면 이 말이 눈이 가려진 상태에서 목에 줄이 묶인 채 기둥에 계속 이렇게 돌겠죠. 기둥을 따라서. หมาป่านั้นเดินโรคเสาตลอด 그렇게 하다가 줄이 딱 ระยะ 줄어들면 탁 서겠죠. ใช่ไหมครับเดินบุ 거꾸로 다시 เกิด 오고. อะไรขึ้นครับ แล้วก็ติดใช่ไหมแล้วก็เดินอย่างนี้ เข้าใจไหมครับเดินอย่างนั้น 그렇게 한 แล้วก็ 주일, 두 주일 동안 이렇게 눈을 가린 채 계속 이렇게 시킵니다. 예. ใช้เวลา2 อาทิตย์ครับให้เดินตลอดทางนี้แล้วก็ทางกลับ 잡혀오기 전까지 이런 말이었는데 แต่ก่อนนั้นเป็นอย่างนี้นะ 그래서 지금 묶여 있고 하니까 ผูกมัด 이게 안 되는 거예요. ทำยากใช่ไหมครับ ขึ้นไม่ได้ 그때 처음 알게 돼요. 내가 묶여 있구나라는 걸 알게 돼요. ตัวหมาป่ารู้ว่าไงครับ ตัวเองถูกผูกมัน 그리고 눈을 가리었던 걸 벗깁니다. แล้วก็คนนั้นใช่ไหมครับ เอาสิ่งที่ปิดตาของมันออก 그리고 어떻게 해요? แล้วทำอะไร 말밥인 당근을 주기 시작하면서 훈련을 시킵니다. แล้วให้แคโรลนะครับนี่เป็นอาหารของม้านะครับ แล้วก็เชือก 야, 그러고 때리고 채찍질하고 แล้วก็ 그렇게 ตีด้วยนะครับแล้วก็เชือกให้เชือก 야생마를 ม้าป่ากลายเป็น 준마로 만드는 거예요. ม้าวิ่งเร็วนะนี่นะกระบวนการ 사람의 말 조련사가 통제할 수 있는 말을 만드는 거예요. ในที่สุดม้าตัวนั้นอยู่ใต้การดูแลของคนนั้น 근데 준마가 되면 어떻게 되는지 아십니까? เมื่อกลายเป็นม้าที่ดีนั้นเกิดอะไรขึ้นครับ 마가 말이 열심히 달리잖아요. 이렇게 วิ่งเร็วใช่ไหมครับ 타닥 타닥. 그럼 말한테 아우 잘했어 이렇게 하나요? คนที่นะครับให้มันเชื่องนั้นอะไรทำดีแล้วอย่างนี้หรือเปล่าครับ 르 เชียร์หรือเปล่าหรือเอานำไม้เราตีหรือเปล่า 띠. ตี 아우 탐마이 열심히 잘 달리고 있는데 탐마이 오케이 매차이 탐마이 띠 탐마이 할띠 บางตัวนั้นวิ่งดีแล้วทำไมเตีย 야생말은 이 채찍질을 통해서 자신이 지금 길들여져 누군가의 통제받다는 걸 인식하게 되었죠. เมื่อมันถูกตีใช่ไหมครับเขาคิดว่าตัวมันนะอยู่ใต้การปกครองของคนนี้ 그래서 앞에 말이 달리다가 앞에 절벽이 있잖아요. 절벽이 있는데 วิ่งถึงหน้าผา 근데 이 채찍질을 착착 하면 절벽이 있음에도 불구하고 점프하는 이유가 뭘까요? เจ้าของตีไม่ว่ามีหน้าผาแล้วทำอะไรกระโดด 앞에 떨어져 죽어도 가요. แม้จะตายใช่ไหมครับไปเรื่อยๆเมื่อโดนตี 때로는 가는데 가지 마라고 세우면 서야 돼요. แล้วก็คนที่เด็กนะอยู่นะหลังม้านะบอกว่าหยุดก็หยุดอะไรครับหยุด 꺼빠이 꺼빠이. แล้วก็สั่งว่าไปก็ไป 온유는 이처럼 야생말로부터 나온 단어예요. พี่น้องฟังเข้าใจใช่ไหมครับคำว่าโอนสุภาพนั้นมาจากม้าป่านะครับให้หยุดอะไรนะคำสั่ง 그래서 진짜 온유란 단어가 뭔지 아세요? อย่างนั้นเราเข้าใจไหมว่าไงครับโอนสุภาพคำนี้มีความหมายว่าไง 하나님의 손에 붙들려 있다예요. อยู่ใต้หรืออยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า 하나님이 가라 그러면 가고 พระเจ้าสั่งให้ไปก็ไป
하나님 가지 말라면 พ 가지 ระเจ้าสั่งว่าหยุดก็หยุด 이게 진짜 온유한 사람이에요. อ่อนสุภาพ 아무리 사람들 앞에서 부드럽고 따뜻해 보이고 아니요. 그게 온유가 아니에요. แม้ว่ามีคนมากมายนะครับบอกว่าสุภาพจริงไม่เกี่ยวนะครับ ต้องถามว่าไงครับตัวเราอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าไหมเชื่อฟังตามพระคำพระเจ้าไหมนี่คืออ่อนสุภาพ 그 하나님의 손에 붙들려 있는 게 진짜 온유예요. ถูกพระหัตถ์ของพระเจ้านะยึดนี่คืออ่อนสุภาพ 야생말과 같은 우리들을 하나님이 부르셨어요. เราเป็นเหมือนหมาป่าใช่ไหมครับเมื่อก่อนนะเป็นอย่างนั้น 예수 믿기 전에 이 자리에 있는 여러분들 전부 다 야생말이었잖아요. ก่อนที่เชื่อในพระเยซูตัวเราเป็นเหมือนหมาป่านะครับ 옆에 서로 보면서 야생말이었잖아 이렇게 คุณ 해오시고 เคยเป็นหมาป่าไม่ใช่หรือ 근데 아직도 야생말이십니까? ยังเป็นหมาป่าหรือเปล่าฮะเราเชื่อในพระเยซูนานแล้วยังเป็นหมาป่าหรือเปล่า 아직도 하나님께서 가라라면 가고 가지 말라고 하면 가지 않는 이 하나님의 말씀을 그대로 살아내지 못한다면 우리는 아직도 야생마인 거예요. เพราะเจ้าพระเจ้าบอกว่าให้ไปไปใช่ไหมครับห้ามก็ห้ามนะไม่เราหยุดอย่างนี้นะครับเราเป็นคนอ่อนสุภาพแต่ถ้าเรานะไม่เชื่อฟังพระคำพระเจ้าบ่อยครั้งนั้นเราต้องยอมรับว่าเรายังเป็นหมาป่า 그럼 오늘부터는 우리가 보는 게 달라져야 돼요. ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปใช่ไหมครับเราเปลี่ยนที่เราดู 사람들이 이 사람 참 온유해라고 한다면 여러분 제가 했던 얘기를 떠올리십시오. มีคนหนึ่งบอกเราหรือคนอื่นว่าคุณเป็นอ่อนสุภาพจริงๆสุภาพอย่างนั้นต้องคิดคำว่าหมาป่านะครับ 하나님의 손에 붙들려 있느냐. อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้าหรือเปล่า 우리 오늘도 그 하나님의 말씀에 붙들려서 가라면 가고 가지 말라면 가지 말라고 하는 이 온유함의 เพราะว่าพระเจ้า 훈련생이에요. จับตัวเราแต่เมื่อใดพระเจ้าสั่งเราว่าไปก็ไปหยุดก็หยุดอย่างนั้น 교회에서 온유하다고 하는 사람이 집에서 부인 때리고 애들 학대하는 거 많이 봤어요. อาจารย์ชินเคยเห็นสมาชิกบางคนนะหลายคนบอกว่าเขาสุภาพมากเลย แต่เขานะใช้ชีวิตในครอบครัวทำทารุณกับภรรยา หรือราตากับลูกๆอย่างนี้มีหลายคนนะครับ 교회에서는 되게 따뜻한 천사처럼 เขาเข้ามาในห้องนมัสการเป็นเหมือนทูตสวรรค์ 그 많은 성도님들이 보기에는 너무 온유해. 오, 이렇게. พี่น้องในคริสตจักรดูแล้วก็ชมเขาว่าเขาสุภาพมากจริงๆอย่างนี้ 회사나 직장에 가면 어떻게 되어져요? 사람들 괴롭히고 เขาไปทำงานหรือนะเขาอยู่ที่นะบ้านนั้นนะไม่เหมือน 직원들 괴롭게 하고 힘들게 하고 เขานะรบกวนแล้วก็ตาใส่ร้าย 그래서 직원들이 오 크리스티안 느바오 이렇게 물어보고 ลูกน้องในบริษัทนะครับไม่ชอบคนนั้นเขาเป็นคริสเตียนหรือไม่เอาอย่างนั้น 진짜 그리스도인인지 진짜 온유한 사람인지 진짜 이해되십니까? พี่น้องโยมคนนั้นว่าเป็นคริสเตียนที่แท้จริงหรือเป็นคนอ่อนสุภาพหรือเปล่า 성경에서 하나님이 온유한 사람 이야기를 꺼낸 이름이 있어요. พระเจ้านะรับรองคนหนึ่งว่าเป็นคนอ่อนสุภาพครับ 누군지 아세요? 모세예요. โมเสสครับ 모세를 향해서 온유함이 지면에서 가장 승하다라고 그랬어요. พระคัมภีร์ใช่ไหมครับอธิบายถึงนิสัยของโมเสสนะครับ 근데 모세가 어떤 사람이에요? โมเสสเป็นคนประเภทไหนครับ 건짜이론입니다. ใจร้อนจริงๆใช่ไหมครับ 모세가. 모세는 사람을 쳐 죽였어요. 잔인하게. เคยฆ่าคน 그냥 죽인 게 아니에요. ไม่ใช่นะฆ่าธรรมดา 그 안에 잔인함이 많은 사람입니다. มีความนะร้อนรน 이스라엘 백성들을 이끌어갈 때 모세는 화가 나가지고 소리 지르기도 했어요. เมื่อเรานำอิสราเอลไปในถิ่นทุรกันดารบางครั้งไม่พอใจก็เลยนะครับร้องตะโกนด้วย 모세가 그냥 이렇게 얘기했을 것 같으세요? 오 메다이카 이렇게 얘기했을 것 같으세요? โมเสสพูดอย่างนี้หรือเปล่าครับ 메다 이렇게 했을 거예요. เสียงดังแน่นอนครับ 근데 왜 하나님 모세를 향하여서
ทำไมพระเจ้า 모세를 향해서 นะครับยอมรับโมเสสว่าเขา 지면에서 가장 เป็น 승하다고 얘기했을까요? คนสุภาพอ่อนน้อมนะมากที่สุดในโลกทำไม 모세가 하나님 은혜를 통해서 하나님이 가라면 가고 โดยพระคุณพระเจ้า 가지 말라면 พระเจ้า 가지 สั่ง 않는 นะว่าไปก็ไป พระเจ้า 하나님의 นะ 손에 บอกว่าห้าม 들린 자, 하나님의 손에 붙들린 사람이에요. แสดงว่าโมเสสอยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า 제가 이 성경 안에서 이 온유함에 대한 말씀을 깨닫고 나서 저는 이제 사람 보는 게 달라졌어요. เมื่อข้าพเจ้าเข้าใจความหมายคำว่าอ่อนสุภาพนะครับข้าพเจ้านะครับเปลี่ยนนะครับ 어떤 사람이 저 사람 참 온유해 보이죠? 이렇게 얘기를 하죠. ครับมีบางคนบอกว่าเขาสุภาพมากอย่างนี้ 저는 이렇게 얘기해요. 아닙니다. ข้าพเจ้าเนี่ยไม่เห็นด้วย 따뜻해 보이지만 온유함이 아닙니다. เห็นว่าดีสุภาพนะพูดดีแต่จริงๆแล้วไม่ใช่เป็นคนนั้น 진짜 온유함은 가라면 가고 가지 말라면 가고 하나님 ใครเป็น 붙들린 คน 사람이어야 돼요. อ่อนสุภาพครับ พระเจ้าตรัสว่าไปยอมไป 그 이스라엘 미가 시대에 ห้ามทำก็ไม่ท 이사야와 미가 시대에 이렇게 하나님을 향하여서 온유한 사람이 없었어요. 하나님의 손에 붙들린 사람이 ำ 없었다고. ในสมัยอิสยาห์และมีคาไม่มีใครนะที่อยู่ในพระหัตถ์ของพระเจ้า 두 얼굴로 살았다는 거예요. หมายถึงว่าไงครับ เป็นคนสองใจเข้าใจไหมครับ มีสองหน้านะครับ 아무렇지도 않게 와서 예배 드리고 재물 드리는 거 하나님 안 받으시겠다는 거예요. เข้าเราร่วมนมัสการถวายเครื่องบูชาพระเจ้า แต่จิตใจของเขาไม่ได้อยู่ที่พระเจ้าไม่ได้อยู่ในพระหัตถ์ของพระองค์พระเจ้าไม่รับ 사람은 몰라도 มนุษย์ 하나님은 ไม่รู้ 중심을 보시는 แต่ 분이기 พระเจ้า 때문에 ดูจิตใจครับ 사무엘상에 나오잖아요. ดึงซาเวลนะครับพูดถึงเรื่องนั้น 중심을 보시는 พระ 분이라. เจ้าดูจิตใจภายใน 그리고 하나님이 미가서 세 번째 뭐라고 말하나요? มีคานะครับ 첫 번째가 오직 정의를 행하고 두 번째 인자를 사랑하고 그 다음에 강티상 겸손하게 내 하나님과 함께하는 거다. ดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจไปครับกับพระเจ้า 이 세 가지를 여러분 주목할 수 있어요. ขอพี่น้องจงดูสามคำนะครับทำความยุติธรรมรักสัตย์กรุณาดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจไปกับพระเจ้าครับ 이 세 가지를 통해서 우리는 뭘 두렵고 떨림을 알아야 되냐면 야 하나님이 중심을 보고 계시는구나. 하나님은 다 보고 เรา 계시는구나. ดู 이걸 สาม 깨달아야 คำ 돼요. นี้ยอมรับว่าไงอ๋อพระเจ้าของเราดูทุกอย่างดูจิตใจของเรา 예배 때 우리가 이 두렵고 떨리는 마음이 회복돼야 된다고요. เมื่อเราร่วมนมัสการครับเราตรวจพิจารณานะครับสภาพภายในของเรา 하나님 다 보시는구나. พระเจ้าดูหมด 하나님 다 พระ 아시는구나. เจ้าทรงทราบทุกเรื่อง 행위보다 중요한 중심의 พระเจ้าให้ 내면 ความ 세계가 สำคัญกับนะจิตใจมากกว่าการกระท 하나님 앞에 올려지는 그런 예배가 되어야 될 줄로 ำ 믿습니다. เมื่อเราร่วมนมัสการอย่าลืมสามคำนี้นะครับ ให้เราเปลี่ยนการนมัสการ 말씀을 정리하겠습니다. เราจะสรุป 구약 성경에 나와 있는 이 미가서는 굉장히 중요한 พ 말씀이에요. ระธรรมมีคาเป็นนะครับพระธรรมที่มีความหมายและสำคัญ 시간만 된다면 여러분들께 구약 성경과 신약 성경 전체 타임라인을 여러분 머리 위에 넣어드리고 싶어요. ถ้ามีเวลานะข้าพเจ้านะครับอยากให้พี่น้องเข้าใจนะเส้นนะเกี่ยวกับประวัติศาสตร์ของอิสราเอลตั้งแต่นะอาดัมเป็นต้นไป 그런 시간이 없어서 오늘은 짧게 이렇게 말씀을 드렸어요. เมื่อกี้ข้าพเจ้าอธิบายสั้นใช่ไหมครับจากอาดัมถึง 내년에 인투 바이블에서 가르쳐 드리겠습니다. ปีหน้าพี่น้องนะครับตั้งใจมานะเราจะนำทบทวนเรื่องนี้ได้ 그러나 이 미가서와 이사야서를 통해서 우리는 예배의 중심이 하나님 앞에 다 드러난다는 걸 깨달으십시오. โดยพระธรรมอิสยาห์ก็ดีมีคาก็ดีว่าไงครับ เรานมัสการแต่พระเจ้านั้นดูจิตใจนะครับมากกว่า 미가 이사야 시대에 예배와 제사가 없었던 게 절대 ใน 아니에요. สมัยอิสยาห์มีคายังมีการนมัสการครับ 사람들이 재물을 갖고 왔어요. 수송아지도 คน 갖고 ยู 오고 ดานำนะครับวัวมาด้วย 천천의 수양이나 만만의 강물, 기름 뭐 แกะ 갖고 올 수 ไขมัน 있었어요. มาถวาย 심지어는 아들을 드릴까라는 열심도 แม้บาง 있었어요. คนอยากจะถวายนะลูกว่าปี 자신이 가지고 있는 열매를 하나님 앞에 드릴까 이런 마음도 있었어요. พืชผลหรือผลในชีวิตของเขาถวาย 근데 하나님 말씀하세요. 매우 แต่พระเจ้าตรัสว่าไงไม่รับ 대신 뭘로 나쓴다고요?
แต่พระเจ้าเรียกร้อง3 คำใช่ไหมครับ 정의를 행하는 거예요. ให้ทำยุติธรรม 이 정의는 뭐라 그랬어요? 하나님의 말씀이 기준이 세워진 걸 ความ 하나님 ยุติธรรม 원한다는 거예요. ทำความยุติธรรมมีความหมายว่าไงครับ เอาพระวจนะเป็นมาตรฐาน 하나님 경외함을 원하신다는 거예요. พระเจ้าเรียกร้องคำหนึ่งคือยำเกรงพระเจ้า 두 번째는 뭐라 그랬어요? ที่สอง 인자를 사랑하는 것. ไทยรักสัตย์กรุณา 그 인자 헤세드를 쭉 설명하면서 제가 말씀을 드렸어요. อธิบายถึงความกรุณาแล้วใช่ไหมครับเฮเซต 온유라는 단어를 통해서 โอ 설명드렸어요. นสุภาพพี่น้องฟังเข้าใจใช่ไหมครับ 그 인자 사랑하는 거 รักสัตย์กรุณา 형식이 아니라 하나님 중심을 받으시기 พระ 원하시는 거예요. เจ้ารักจิตใจของเรา 그리고 세 번째가 겸손입니다. ที่สาม 겸손. ดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจไปกับพระเจ้า 가장 낮은 곳에서도 교만할 수 있다는 걸 기억하셔야 돼요. แม้ว่าเราอยู่ในนะครับฐานะที่ตกต่ำก็ตามแต่ยังอวดตัวได้เลย 예수님은 가장 낮은 이스라엘 지역에서 태어나셨습니다. พระเยซูมาบังเกิดที่ไหนครับบ้านเบธเลเฮมรังหญ้าใช่ไหมครับ 이스라엘에서 가장 낮은 전 세계에서 가장 낮은 이스라엘 지역을 택하신 이유는 그 땅이 마이너스 400이기 때문에 그래요. พระเจ้านะเรียกนะแผ่นดินอิสราเอลนะครับที่นั่นมีจุดหนึ่งนะลึกที่สุดใช่ไหมครับลง400 เมตรนะครับจากนะครับตรงนี้ 이렇게 우리가 겸손함이 필요합니다. เราต้องการนะความถ่อมใจครับ 그래서 이 하나 둘 셋 앞에서 말했던 하나 둘 셋 정의를 행하고 인자를 사랑하고 겸손하게 살아가는 것 รักสัตย์กรุณาและดำเนินชีวิตด้วยความถ่อมใจกับพระเจ้า 이게 무슨 말이냐면 하나님은 중심을 보신다라는 거예요. 3 คำนี้สอนเรื่องอะไรกับเราครับ พระเจ้าของเราดูจิตใจ 기도하겠습니다. ให้เราอธิษฐานครับ 하나님 아버지 감사합니다. ข้าแต่พระเจ้าของพระคุณพระองค์ 오늘도 이 시간을 통해서 미가서를 통하여서 하나님이 원하시는 제사와 예배가 무엇인지 ต่อพระ 배웠습니다. ธรรมมีคาเรารู้ว่าพระเจ้าต้องการเอาให้เรานำอะไรไปกับพระองค์ 제사가 없었던 것도 아니고 예배가 없었던 것도 아니고 재물이 ส 없었던 มั 것도 ยนั้น 아닙니다. ยังมีการนมัสการยังมีเครื่องบูชา 그들에게 하나님 경외함이 แต่ 없었습니다. เขาขาดความยำเกรงต่อพระเจ้า 그 중심이 하나님을 향하지 않았습니다. พระเจ้าดูจิตใจของเขาแต่จิตใจของเขานั้นไม่ได้อยู่กับพระเจ้า 겸손하지 못했습니다. เขาไม่ได้ถ่อมตัวลง 우리의 마음을 보시는 주님 앞에 정말 우리의 마음이 하나님을 향할 수 있도록 아버지 인도해 ขอพระ 주옵소서. เจ้าช่วยเราให้เราเอาจิตใจของเราอยู่กับพระเจ้าตลอดเวลา 예수님의 이름으로 ขอ 기도합니다. คำเป่าอธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า 아멘. อาเมน